โลกสวยบางทีก็อยู่ยากในสภาวะที่สังคมเงินสำคัญกว่ามิตรภาพคนจริงใจกลับกลายเป็นคนโง่คนฉวยโอกาสกลับกลายเป็นคนฉลาดเป็นคนดีดีแล้วแต่ต้องเป็นคนดีที่ชัดเจนกล้าพูดในสิ่งที่ควรพูดกล้าปกป้องตัวเองเมื่อถูกเอารัดเอาเปรียบกล้าปฏิเสธเมื่อเรารู้สึกว่ามันไม่แฟร์เลือกดีกับคนที่ควรดีทุกอย่างต้องมีขอบเขตบนความสบายใจให้ใจกับคนที่มีใจกับเราก็พอไม่ต้องโลกสวยไม่ต้องกลัวว่าไม่มีใครคบถ้าหาความจริงใจไม่ได้ไม่ต้องคบใครสบายใจที่สุดที่สำคัญมองคนให้ขาดตัดขาดคนให้เป็นแล้วชีวิตจะมีความสุข